น้ำผุดกันนะครับคนก็เยอะนะบรรยากาศน้ำผุดนะครับนักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆครับน้ำก็ใสเย็นดีมากครับแต่ว่าน้ำใสดี